อยู่ที่เราดูแลอยู่แล้วก็ส่งพัฒนาเด็กเล็กไปหาปลาหากบเนี่ยนะคิดถึงมากเลยความไม้อย่างเงี้ยคิดถึงครอบครัวมาชีมาคือมาตาสุตาพระแต่พี่เอามาอ่อนล่อC'est quoi ça, Zachary? นี่คือคุณลุงมอสงะสมาชิกหมู่บ้านสุขขอแต่ละวันลุงมอสงะจะทำงานในไร่และรอคอยเวลาที่จะได้เก็บเกี่ยวผลิตผลจากไร่นาทุกวันนี้มีเหตุการณ์หลายอย่างเกิดขึ้นที่ส่งผลกระทบต่อหมู่บ้านของคุณลุงซึ่งส่งผลให้คุณลุงเองต้องลุกขึ้นมาแบกรับหน้าที่เพิ่มขึ้นในฐานะที่เป็นประธานตัวแทนคณะกรรมการต่อต้านเขื่อนแม่แจ่มจากหมู่บ้านสุขขอบ่อยครั้งที่คุณลุงมอสงะจะเดินทางจากหมู่บ้านไปเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆในฐานะตัวแทนชุมชนก็ไปทันสื่อสารที่บ้านที่อื่นที่เราผลกระทบในหมู่บ้านแต่พอดีก็เดินไปชาวบ้านก็ให้โอกาสให้พอดีเลยมาพอดีก็ไปสื่อสารที่บ้านที่ไหนที่ผลกระทบที่เขาจะสร้างเขื่อนแม้แต่แม่วงไอ้พี่น้องแกสุเต้นแม่ขาแม่แตนไอ้แม่ขานีแล้วก็ต่อไปไอ้เขื่อนภูมิพลโดยรอบก็มีหลายที่ที่เราไปห้วยต้านลำพูเนี่ยพอดีก็ไปสื่อสารเรามาเล่าให้ชาวบ้านเลยให้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนะก็ไปสื่อสารที่ไหนคนที่มีความรู้มีความสามารถที่ต่อไปไอ้มารู้จักขอไอ้รัฐบาลก็พอดีก็ไปประสานหารือกันไปคุยกับเขาแล้วก็เล่าให้ชาวบ้านตอนนั้นน่ะแค่นี้แล้วก็ชาวบ้านมารู้การเดินทางศึกษาดูงานของคุณลุงมอสงะเป็นสิ่งที่แสดงถึงความตื่นตัวของชาวบ้านสุขขอต่อโครงการสร้างเขื่อนแม่แจ่มซึ่งเป็นหนึ่งใน18โครงการเขื่อนภายใต้งบประมาณโครงการ 3.5 แสนล้านบาทของรัฐบาลโดยจุดสร้างเขื่อนตั้งอยู่ตรงบริเวณผาวิ่งชูด้วยงบประมาณเฉพาะโครงการเขื่อนแม่แจ่มราว 2.35 พันล้านบาทมูลค่าของโครงการสร้างเขื่อนแม่แจ่มครั้งนี้สูงกว่าตัวเลขที่ปรากฏหากนับรวมถึงมูลค่าด้านสังคมและสิ่งแวดล้อมของชุมชนและท้องถิ่นยิ่งกว่านั้นโครงการดังกล่าวอาจจะส่งผลกระทบถึงชีวิตและความอยู่รอดของคนในชุมชนหากสร้างเขื่อนแม่แจ่มชาวบ้านจำนวนไม่น้อยจะต้องถูกโยกย้ายออกจากพื้นที่หมู่บ้านสุขขอที่คุณลุงหมอสงะอาศัยอยู่เป็นหมู่บ้านเล็กๆที่มีเสน่ห์ซึ่งห้อมล้อมไปด้วยป่าเขาหมู่บ้านนี้ตั้งอยู่ที่ซึ่งแม่น้ำแม่ขอไหลมาบรรจบกับแม่น้ำแม่แจ่มแต่น่าเศร้าที่หมู่บ้านสุขขอเป็นหนึ่งในหมู่บ้านที่จะได้รับผลกระทบและต้องอพยพอันเนื่องมาจากความเสียหายที่จะเกิดขึ้นจากการสร้างเขื่อนปีละครั้งก็ทำไปเลยเพราะว่าวิถีชีวิตปากกันยอก็ดั้งเดิมก็ทำแบบนี้นะแต่โบราณคณะสีที่แล้วไปก็ปู่ย่าตายายก็ทันปีนี้ก็ทานไร่ที่นี่ให้ปีหน้าไปย้ายไปทานที่อื่นให้ปีนี้ให้เหล่านี้ป่าใหญ่ขึ้นมาให้7 ปีครบรอบ7 ปีก็ปีมาทายอีกทีหนึ่งนั่นแหละเพราะว่าป่าอุดมสมบูรณ์เพราะนั้นน่ะและสาป่าก็ไม่หายไปแล้วก็สัตว์ทุกอย่างก็อยู่ได้นี่วิถีชีวิตของชาวบ้านสุขขอนั้นมีความผูกพันและถ้อยทีถ้อยอาศัยพื้นป่าพื้นน้ำที่เขาอาศัยอยู่อะไรประมาณเดินมาล่อมาได้ดีหมอนเดือประมาณคุณจะไปกินฮักอยู่ไปฮักคือเรียกว่าหมอฮักคือเรียกว่าเฟ่ฮักคือว่าเฟ่กับไปกินจ่อก็มันประมาณเดือประมาณล่อมีในปากการเตาแล้วกันป้อดูว่าแต่ไม่จ้าโอ้ก็ต้องขึ้นหลอกหมอแต่กินได้ป่าเลยหมู่บ้านศพขอเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของชุมชนที่ได้ตั้งรกรากปักฐานในบริเวณขอบเขตอำเภอแม่แจ่มมาหลายยุคหลายสมัยสำหรับชาวบ้านศพขอแล้วการที่จะต้องอพยพโยกย้ายไปอยู่ที่อื่นไปตั้งรกรากปักฐานใหม่นั้นเป็นเรื่องที่น่าเศร้าและชาวบ้านเองต้องเผชิญกับความลำบากหลายอย่างไปที่ไหนที่ไหนเราบอกหูบอกมีอะไรนึกถึงไปบอกมีก็ไปที่ไหนก็ไปย่างเหมือนกันละมาที่ไว้น่ะเดี๋ยวจะได้แล้วก็ย่างก็ไปอยู่
สมมุติว่านะสมมุติว่าจะไปอยู่จอบตอกับไปอยู่ที่เนี่ยผมมีที่เฮานี่กะไอ้ยาก็ซื้อไอ้ยาก็ซื้อบ้านเฮานี่ก็เป็นคนตู้คนยาแหไอ้นั่นกะเป็นตู้เป็นยาก็ไปที่ไหนก็บ่ได้ไปอยู่นั่นละเป็นจะได้ไปบ่ได้บ่มีอย่างนั้นหรอกบ่มีเงินมีทองพออยู่นี่ก็โศกครัวแล้วนะเรียกว่าอยู่ขอเนี่ยอย่างก็มีที่ทำที่ก็มีที่อยู่ก็มีเลี้ยงงูเลี้ยงแควปูอย่างปูเอาให้เอาสัวสบายแล้ว ให้จะให้หมู่บ้านสุขอเล็กๆขนาดนี้ย้ายอพยพไปอยู่ที่อื่นก็เหตุเราจะสร้างที่นั่นเราไปอยู่ย้ายที่อื่นเราจะสร้างบ้านใหญ่ขนาดนี้เราจะสร้างพื้นที่ได้ขนาดนี้เกินเหตุเราจะสร้างบ้านเมืองพัฒนาใหญ่ขนาดนี้ขนาดไม่จะใช้เวลาเท่าไหร่เนาะมันจะประมาณสัก20 ปี50 ปี60 70 80เราจะแต่งแยกกันจะให้พื้นที่ของเราเสียหายจะให้หมู่บ้านเราแต่แยกหนีก็ไป ขณะที่คุยกับชาวบ้านศพขอชาวบ้านได้เล่าให้เราฟังถึงความกลัวและความกังวลที่ชาวบ้านมีหากต้องอพยพโยกย้ายไปตั้งชุมชนใหม่ ถ้าคิดว่าถ้าสมมตินะคะว่าถ้าให้เราไปย้ายไปอยู่ที่อื่นจริงๆเลยหมู่บ้านศพคนเยอะค่ะให้ไปอยู่ที่อื่นแล้วถ้าชุมชนนั้นล่ะเขาไม่เคยรู้จักเราเนาะแน่นอนค่ะว่าที่ดินหรือว่าการทำอาหารกินอะไรต่างๆหรือว่าที่อยู่อาศัยเขายังไม่ไว้ใจเราแน่นอนเพราะว่าเราเพิ่งมาอยู่ครั้งแรกและความสัมพันธ์ระหว่างเรามันก็อาจจะดูแต่ว่าขัดแย้งกันนิดหน่อย นอกจากความกังวลต่อการที่ต้องตั้งรกรากปักฐานใหม่รวมถึงการปรับตัวให้เข้ากับพื้นที่และชุมชนอื่นๆในสถานที่แห่งใหม่แล้วชาวบ้านศพขอเองยังเป็นห่วงประชากรบางกลุ่มโดยเฉพาะคนพิการในหมู่บ้าน ก็มีคนพิการอยู่4-5 คนพูดภาษาไทยก็ไม่ได้ถ้าสมมติว่าเราย้ายไปอยู่ที่อื่นชุมชนอื่นเขาพูดไม่ได้เลยจะทำไงเวลาเราอยู่ร่วมกันเนี่ยทุกๆวันเนี่ยเราพูดสื่อสารกันได้สื่อภาษากันได้เพราะเราอยู่เป็นประจำไงภาษาเกาหลีเองพูดไม่ได้แต่เราสื่อเป็นภาษาบ้านรู้ นอกจากความกังวลที่มีต่อสมาชิกของหมู่บ้านกลุ่มดังกล่าวแล้วผู้นำชุมชนยังได้กล่าวถึงความกังวลด้านอื่นๆหากต้องอพยพไปตั้งถิ่นฐานใหม่โดยเฉพาะหากสถานที่แห่งใหม่นั้นเป็นชุมชนเมืองตัวอย่างเช่นปัญหาด้านยาเสพติดที่อาจจะเข้ามาในชุมชนของพวกเขา เพราะว่าใกล้ครับสิ่งของเหล่านี้แต่ถ้าเราอยู่ที่นี่ใช่ไหมมันก็ไม่มีเราควบคุมกันได้เพราะว่าทางออกมันมีอันนี้เราอยู่แค่นี้เราพอจะรู้ว่าคนนี้วันนี้มันไปไหนใช่ไหมเรารู้ถ้าเราไปอยู่ตรงนั้นไม่รู้หรอกแล้วเขาไปไหนมาไหนไปกับใครไม่รู้แต่ถ้าเราอยู่นี้ถ้ามีคนไปกลับมาเรารู้เลยคณะก็มีคณะกรรมการอยู่ความจำเป็นและความต้องการของชาวบ้านศพขอยังคงถูกเมินเฉยจากภาครัฐสิ่งที่น่ากังวลที่สุดของโครงการสร้างเขื่อนแม่แจ่มณขณะนี้คือการขาดพื้นที่ในการพูดคุยและการขาดความร่วมมืออย่างจริงจังระหว่างผู้ที่วางแผนโครงการและชุมชนท้องถิ่นที่เกี่ยวข้องบ้านเราอยู่ที่นี่ไหนๆก็เราคุยกันบ้านเราแล้วครูสตรีกับเยาวชนพ่อบ้านแม่บ้านอะไรต่างๆก็ฝ่ายปกครองอะไรต่างๆพอดีก็คุยกันแล้วมาบอกมาต่อให้พอดีว่าไม่ให้สร้างมีพี่สุกิก็ถามว่าแผนที่เราจะสร้างเขื่อนตรงนี้ตรงพระวิจุตนี้มีแผนเลือดจะสร้างเขื่อนนี้มีแผนเลือดยังไงก็เลขาของชลประทานก็บอกว่าแผนก็คือแผนนั่นแหละก็อยู่ในแผนชลประทานตอนนี้เงิน3.500 ล้านเนี่ยตอนนี้ถ้าประมงได้ก็ดีไม่ดีก็อาจจะสร้างเขื่อนแน่นอนในขณะเดียวกัน
โครงการนี้ได้แสดงให้เห็นถึงความเมินเฉยและการไม่ให้ความสำคัญแก่ขนบธรรมเนียมประเพณีและวิธีปฏิบัติรวมไปถึงการยังชีพของชุมชนท้องถิ่นด้วยภูมิปัญญาชาวบ้านและวิธีปฏิบัติในชีวิตประจำวันของชุมชนชาวบ้านกลับลงทุนลงแรงและมีความรู้ความเข้าใจเรื่องการจัดการน้ำและทรัพยากรธรรมชาติต่างๆในพื้นที่ได้เป็นอย่างดีตัวสูงแล้วก็มันมีลำน้ำสาขาเนี่ย14 สาขานะครับแล้วในแต่ละสาขาเนี่ยเขาจะมีการบริหารจัดการน้ำของเขาอยู่โดยภูมิปัญญาท้องถิ่นเนี่ยครับเป็นระบบมือฝายซึ่งพอเหมาะพอดีกับในพื้นที่นั้นๆก็คือทางหน่วยงานรัฐเองเนี่ยน่าจะเข้าไปหนุนเสริมให้การหนุนเสริมให้ชุมชนเนี่ยทำระบบมือฝายอย่างเงี้ยให้มันมากขึ้นซึ่งมันพอดีกับการใช้น้ำในการเกษตรในแต่ละพื้นที่เล็กๆของเขาอยู่พูดถึงเมืองฝายนะครับเมืองฝายเนี่ยก็คือเป็นเมืองฝายนี่เป็นระบบการบริหารจัดการน้ำโดยภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับเนื่องจากว่าในท้องถิ่นเนี่ยชาวบ้านเองเนี่ยเขาจะรู้แล้วก็เข้าใจธรรมชาติของสภาพในพื้นที่เข้าใจน้ำนะครับน้ำเนี่ยในแต่ละปีในแต่ละช่วงเนี่ยมันเป็นยังไงมันไหลอย่างไรบ้างก็คือมีมิติทางด้านสังคมนะครับในการจัดทำฝายในลักษณะอย่างนี้เนี่ยมันไม่สามารถทำคนเดียวได้มันต้องชุมชนต้องร่วมกันทำชุมชนต้องร่วมกันทำนะครับขณะเดียวกันนอกจากร่วมกันทำแล้วก็ต้องร่วมกันใช้ด้วยครับต้องร่วมกันใช้ด้วยในลักษณะของการร่วมกันใช้ตรงนี้ก็คือมันก็จะมีระบบการแบ่งสรรปันส่วนของชาวบ้านเองผู้เชี่ยวชาญและนักพัฒนาหลายคนได้แสดงความกังวลเกี่ยวกับผลกระทบด้านลบที่จะเกิดขึ้นจากการสร้างเขื่อนแม่แจ่มจุดที่สร้างเขื่อนเนี่ยมันตั้งอยู่บริเวณรอยเลื่อนแผ่นดินไหวนะครับเราจะรู้ได้จากว่าบริเวณหน้าเขื่อนมันมีบ่อน้ำร้อนอยู่นะครับไอ้บ่อน้ำร้อนมีตรงไหนเนี่ยนั่นหมายถึงว่าเป็นรอยเลื่อนอยู่ตรงนั้นครับอันนี้คือความเสี่ยงที่เกิดขึ้นรอยเลื่อนเนี่ยมันไม่ได้มีเฉพาะที่ตรงจุดที่จะสร้างเขื่อนเท่านั้นบริเวณรอบๆอย่างแม่แจ่มเนี่ยอำเภอแม่แจ่มเนี่ยซึ่งไม่ไกลนักไม่เกิน100 กิโลนะครับก็จะมีรอยเลื่อนที่ยังไม่ตายคือมันพร้อมที่จะเกิดแผ่นดินไหวได้ตลอดเวลาก็คือรอยเลื่อนแม่ฮ่องสอนรอยเลื่อนขุนยวมพวกนี้เป็นรอยเลื่อน1 ใน 14รอยเลื่อนในของเมืองไทยครับแล้วก็มีความเสี่ยงที่ต่อตัวเขื่อนค่อนข้างสูงมากประเทศไทยนี่ก็เป็นภูมิประเทศไทยเหมือนกันนะเพราะว่าพออยู่บางกู้หลานนี่ก็มีสิทธิเนาะมีสิทธิที่จะควบคุมดูแลที่ขับขี่กับที่อยู่กับที่อะไรนี่กับนี่เนี่ยต้องดูแลจะต้องรักษาเนาะคือจริงๆเนี่ยคือนี่บอกใครเนาะทำไมบอกใครเนี่ยเสี่ยงหายเนี่ยนะใช่ไหมบ้าเฮาใช่ไหมบ้าที่จมูกทุกจมูกนี่นะบ้าเฮาไหลบ้าลงนี่นะบทเรียนจากโครงการสร้างเขื่อนในบ้านเราได้แสดงให้เห็นว่าแม้แต่ค่าชดเชยแก่สิ่งที่ชาวบ้านจะต้องสูญเสียไปไม่ว่าจะในเชิงเศรษฐกิจหรือสังคมนั้นก็ยังคาดหวังไม่ได้เลยหากเรามองดูชาวบ้านกว่า100หมู่บ้านที่ต้องอพยพออกจากชุมชนเดิมอันเป็นผลกระทบจากการสร้างเขื่อนภูมิพลและแม้ขณะนี้เขื่อนภูมิพลจะสร้างเสร็จกว่า60 ปีมาแล้วชาวบ้านบางคนยังไม่ได้รับค่าชดเชยที่ได้สัญญาไว้โดยรัฐบาลแล้วก็ตอนนี้ยังมีอีกประมาณ30 กว่าหมู่บ้านที่ยังไม่สามารถฟื้นฟูตัวเองได้นะครับค่าชดเชยก็ไม่ได้จนถึงตอนนี้คนที่นี่เนี่ยไม่ได้ค้านเขื่อนอย่างเดียวเขาค้านเพื่อความอยู่รอดของชีวิตและชุมชนของเขาในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็ร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆในการที่จะปกป้องรักษาป่าแล้วก็ฟื้นฟูสภาพป่าให้กลับคืนมาเป็นต้นน้ำของคนเชียงใหม่ของคนทั้งประเทศเหมือนกันส่วนรัฐเนี่ยมันไม่แน่นอนหรอกมันจะสร้าง
หรือจะฟื้นโครงการขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ได้เพราะว่าขนาดโครงการที่ยกเลิกไปแล้วเนี่ยเขาก็สามารถที่จะฟื้นคืนชีพโครงการขึ้นมาได้เหมือนกันกับแก่นเต้น20 กว่าปีเนี่ยเดี๋ยวก็ชะลอเดี๋ยวก็ฟื้นขึ้นมาปลุกผีขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็เป็นอย่างนี้อยู่ตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยตราบใดที่ชุมชนยังเข้มแข็งอยู่เราก็เชื่อว่ามันไม่ง่ายที่รัฐจะมาใช้อำนาจในการที่จะมาตัดสินใจมาสร้างมาขับเคลื่อนโดยที่ไม่ฟังเสียงชาวบ้านไม่ฟังเสียงประชาชนก็ต้องมีสามัคคีก็ต้องรู้กิจการกันทุกหมู่บ้านเลยนะแต่ละมีที่ทุกหมู่บ้านก็ต้องเข้าใจก็ต้องรู้วิธีการที่จะสร้าง สิ่งที่คุณลุงหมอสะแงะได้ถ่ายทอดให้เราฟังเป็นเสียงสะท้อนจากสมาชิกหมู่บ้านศพขอว่าพวกเขาไม่ต้องการให้มีการสร้างเขื่อนซึ่งจะส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตของพวกเขาและลูกหลานในอนาคตนี่ต่อตายนี่โอลิพีอิเล็บเลนิลิDan desa kede teran de bato tidonu de sa udan de koho de kon ชาวบ้านศพขอไม่ได้รวมตัวกันเพียงเพื่อต่อต้านโครงการสร้างเขื่อนแม่แจ่มเท่านั้นหากแต่คัดค้านการพัฒนาที่ไม่ได้ให้ความสำคัญต่อการมีส่วนร่วมของภาคประชาสังคมโดยเฉพาะชุมชนที่จะได้รับผลกระทบจากโครงการพัฒนาเหล่านั้นถึงแม้ว่าหน่วยงานภาครัฐยังคงมีบทบาทหน้าที่ในการสนับสนุนโครงการพัฒนาต่างๆวันนี้สิ่งที่สังคมต้องตระหนักถึงคือจริงๆแล้วชาวบ้านคือผู้ที่มีความรู้ความเข้าใจในปัญหาและการเปลี่ยนแปลงที่จะมีผลกระทบต่อพวกเขาเองชาวบ้านเองมีความรู้ความสามารถและภูมิปัญญาในการแก้ไขปัญหาต่างๆของชุมชนที่เขาอาศัยอยู่ดังนั้นแล้วการฟังเสียงและเป็นกระบอกเสียงให้ชาวบ้านเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อโครงการพัฒนาต่างๆหากสังคมต้องการที่จะเห็นการพัฒนาที่ยั่งยืนในบ้านเรายาเทลนาปูยอลากะปอพลายานาลสาครีอาตาCome a casa tama, tu dasi tu paya.